ฝนก็จะตกแล้วเดี๋ยวไปตลาดกันอาจจะมืดๆเลยนะวันนี้แค่6 โมงเนี่ยฝนมันจะมืดแบบยิ้มๆมาตอนเนี้ยซึ่งออกมามันก็แบบว่าตอนออกมามันไม่ตกขนาดนี้เนาะตอนนี้ก็อยู่แถวปั๊มดีๆรัชดามาหาอะไรกินว่ะก็ถือว่าแบบขับเล่นชิวๆแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆที่กดซับสไครบ์ถึง203 คนเลยนะครับแค่203 คนผมก็ดีใจละฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำอยากจะให้ผมดันไปไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งเนาะเป็นคลิปอ่างซับเหล็กลพบุรีนะครับไปกันไม่เยอะหรอกอ่างซับเหล็กแต่เราจะไปหลังปีใหม่เนาะเพราะว่าปีใหม่หมดเยอะมากงานหลังปีใหม่แบบค่อยชั่วหน่อยเราจะออกจากบ้านมาอ้าวไอเบนซ์กลับมาแล้วนี่หว่าเมื่อกี้เห็นอยู่วันเห็นไอเบนซ์ป่ะไอเบนซ์กลับมาตอนไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่มาไกตามาว่านสายหลุดไปต่อยกูปวดออกติดคอเว้ยไปดูแล้วรัดผมดิโอเคเข้าทางเลยนะสวยอ่ะเฮ้ยทำไมรถโล่งมาไอทีตอนเย็นน่ะเยอะจังเลยนะเว้ยรถอ่ะยังไงบางยังไงต่อยว่าบางต่อยว่าบางต่อยเลยบ้าบางต่อยเลยบ้าโอ้มีรถอย่างเงี้ยเข้าใจว่าคำว่าประเทศกูมีไอ้สัสเห็นไหมประเทศกูมีเดี๋ยวก็โดนหรอกมึงอ่ะไม่อ่ะกูจะโดนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยสวัสดีครับถ้าเรือตอนคืนเราก็จะแบบประมาณนี้นะติดประมาณนี้สวยเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอ่ะอ้วนกินอะไรกินยำเหรอมาแม่แต่กล้องตัวใหม่นะคือเปิดเครื่องมาคือมันอัดให้เลยไว้อ้วน
กูจะกดอัดอยู่แต่กูไม่ได้กด คือถ้าใส่เมมมาแล้วมันอัดเองเลยเว้ยอันนี้มันดีว่ะโอ้โหอ้วนโอ้โหเสียงดังว่ะไอสัตว์กูไม่กินละกินมึงก็คงแบบรอจนฝนตกอะอ้วนหาอะไรกินอย่างอื่นได้ไหมโอ้โหร้านยำคนเยอะเซเว่นเหรอกูใส่หมวกกระน็อกเข้าไปได้ป่ะกูไม่อายใครด้วยนะได้ท้านะได้ไม่อายหรอกได้หมดไปเลยเพลงน้องเราเปลี่ยนเป็นเซเว่นมา2 จังหวะมาว่ะ2 จังหวะมาว่ะเฮ้ยมาว่ะ2 จังหวะโอ้บังไม่เกณฑ์แล้วแต่คนชอบประเทศกูมีวิสวยป่ะนี่ร้านอะไรอ่ะตังไม่มีเอาตังไปทำกินให้น้องๆหมดบีบด้วย RX ป่ะวะไม่แน่ใจตอนนี้อยู่แถวโรงพยาบาลท่าเรือนะครับอะไรวะแสบเลยท่าไหนอ่ะโอ้ยมันเป็นท่อเดิมมันจะแสบยังไงเอ้าท่อเดิมนั่นเนี่ยท่อเดิมรถมาใบอยู่หน้าเราวันแล้วเข้าไปอ่ะอัดกล้องได้ว่ะน้องๆป่ะเราจะแอบเข้าเซเว่นนะครับไม่ถ่ายหรอกถ่ายไหมพนักงานโอ้โถท่าเรือเยี่ยทุกคนนะฮะพนักงานยอดมาทำเพื่ออะไรเซเว่นหาเงินหาตังค์เท่านั้นไอ้สัตว์ช้อนก็ไม่ให้กูนะไอ้ต้นไปอีกหลายอย่างโอ้ยปีใหม่เขากินกันเขารวยโบนัสเขาขึ้นงานเขาดาวเหรอมันมีเดือนนี้มันมี31หรือว่าอะไรฮะเฮ้ยเด้งเงี้ยเหรอมัน31ไม่ใช่เหรอเดือนนี้เขาดูแล้วนะ31แล้วเขาดาวให้ขึ้นวันที่1อ่ะไม่ใช่เหรอว่ามึงดูนี่รถเฉี่ยวกูไอ้สัสแล้วพี่บอลนี่หว่าอ้วนแล้วพี่บอลนะฮะพี่บอลที่เป็นโปรดิวเซอร์เราสปอนเซอร์ไม่ใช่หรอเอาตังค์มาไปบอลลูนเนี่ยเดินเข้าอย่างเงี้ย